นี่เป็นมอเตอร์ไซค์โบราณค่ะอายุ100 กว่าปีได้มาจากอำเภอลับแลได้มาตอนปี 2535 ค่ะอันนี้ก็20 กว่าปีที่ได้มารถโบราณยี่ห้ออีตัมจากประเทศอังกฤษค่ะอายุน่าจะประมาณ100 กว่าปีนะคะ